วัสดีครับหลังจากพายุเข้านะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนกันเต็มเลยนะฮะผมก็เนี่ยอากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาสำรวจตรวจดูนะครับเช็คดูว่าไก่เราเป็นยังไงกันบ้างนะฮะผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยนะดูพร้อมกันเลยนะฮะมาถึงก็ถ่ายเลยพร้อมกันเบื้องต้นสอบถามนะที่ดูแลนะครับบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับไก่อยู่โอเคดีฝนตกหนักมากนะครับไม่ทราบว่าทุกท่านจะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับผมก็หนักพอควรเลยครับทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดเลยนะฮะไม่มีหยุดเลยก็น้ำท่วมกันเยอะมากนะครับส่วนที่ของผมก็คลองก็แค่น้ำขึ้นนะครับยังไม่ถึงกระท่วมเนาะก็มาพาสำรวจเบื้องต้นกันนะครับก็ไหนๆเข้ามาก็ทำคลิปให้ดูด้วยลูกไก่เกิดใหม่แรกเกิดก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ก็เกิดได้3 วันไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ยังชั่วหน่อยแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับมีคอมเมนต์เตือนอยู่นะฮะคอมเมนต์แนะนำบอกว่าก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงระหว่างเปลี่ยนจากฝนเข้าหนาวนะครับไก่อาจจะป่วยได้ง่ายนะครับช่วงเปลี่ยนฤดูไก่แจ้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอ้ผมก็เปิดดูกล้องเนาะโอ้ฝนแรงมากแต่ละพื้นที่ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับพื้นเละไปหมดเลยไก่น้อยที่ปล่อยลงเล้าไว้แล้วนะครับเปียกหมดเลย สงสัยถ้าจะหนาวเหมือนกันก็ไม่ได้เข้ามาดูในนี้สักพักแล้วไหนๆก็เข้ามาดูด้วยเลยนะครับน่าจะอยู่ข้างในกันนะครับข้างนอกเห็นไม่กี่ตัวเองเป็ดอยู่ตัวเดียวโอ้โหเขาเล่นซัดตะไคร่เกลี้ยงเลยนะครับตะไคร่ที่ลอยน้ำนะฮะข้างๆที่เป็ดออกไปไม่ได้ฮะตะไคร่เต็มเลยพอข้างในนี้เป็ดซัดเกลี้ยงเลยโดยรวมก็ดูปกติดีนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะก็จากที่คาดการไว้ผมคิดว่าน่าจะตกประมาณ 2-3 วันนะครับแต่ก็โชคดีหน่อยอยู่แค่1 วัน2 วัน1 คืนนะครับ2 วัน 1 คืนก็หยุดแต่ก็ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับไม่มั่นใจว่าจะมีการตกซ้ำมาอีกหรือเปล่านะครับน้ำก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยท่วมต้นมะพร้าวด้วยจะรอดไหมเนี่ยขอให้น้ำลงไวๆนะครับสำหรับทุกพื้นที่เลยนะครับก็ขอให้น้ำลงไวๆทุกท่านเนาะส่วนล็อกผสมก็เหมือนฝนจะไม่สาดเข้านะครับก็ดูปกติดีค่อนข้างเละเลยทำไมไข่ตรงนู้น2ตรงนี้1ไข่สเปะสปะซะแล้ว
ก็พาเดินชมล็อกผสมเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้เข้ามาตรวจดูก็พาตรวจดูด้วยกันเลยทุกท่านโตแล้วนะเนี่ยไข่2 ฟองแล้วตัวนี้ไข่ยังเนี่ยยังไม่ไข่เลยก็สำหรับแม่ตัวนี้นะครับที่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ลูกไก่เลยนะฮะพอลูกไก่ฟักเขาเหยียบเสียชีวิตหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มกกไปได้กกตั้งแต่ผมนับไว้วันที่23กันยานะครับก็ถ้านับ21วันก็จะสัก10 23ก็ต้อง3เป็น10วันเนาะพอ3ไปก็ต้องเป็น13นะครับสักวันที่10ผมว่าจะมาเอาไข่ไปใส่ตู้นะครับให้แม่เขากกสักประมาณเกือบ20วันนะฮะก็หวังเหมือนกันนะครับอยากได้ลูกของแม่ตัวนี้นะครับสายเลือดก็ค่อนข้างเข้มพอสมควรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็อยากจะจัดใหม่นะครับก็คืออยากจะทำเป็นล็อกเนี่ยล็อกที่ผมทำเป็นล็อกตัวนี้นะครับจะเลี้ยงแค่ตัวผู้อย่างเดียวนะครับตัวผู้1ตัวต่อ1ล็อกนะครับจะไม่ใส่ตัวเมียที่ตั้งใจไว้นะครับอยากจะจัดใหม่ก็คือจะเอาตัวเมียมาทับอย่างเดียวนะครับจะไม่รวมอย่างเงี้ยจะไม่ผสมรวมแบบนี้นะครับก็คือจะจับตัวเมียมาให้ตัวผู้ทับให้ตัวผู้อยู่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวพยายามจัดล็อกอยู่นะฮะเพราะว่าบางล็อกก็ยังติดตัวเมียกกไข่อย่างเงี้ยล็อกนี้ก็ติดอย่างล็อกริมนั้นก็ติดนะฮะก็เดี๋ยวเขาฟักไข่ให้เสร็จหมดก่อนเนาะเราก็จะจัดแบบใหม่อีกทีนะครับจัดให้เข้าตามที่เราต้องการอีกทีคือตัวผู้ล้วนๆอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้สังเกตชุดหนึ่งของเยียชัยมีชัยครับกับแม่สอมีสุวรรณครบ1 เดือนมาแล้วนะครับวันนี้วันที่ผมเข้ามาก็คือวันที่29นะครับครบ1 เดือนวันที่26ให้ดูหน่อยเป็นยังไงบ้างดูแล้วแข็งแรงดีนะครับแยกแม่มา2 อาทิตย์นะแยกแม่ตั้งแต่น่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเพราะว่าเขาจิกขาแม่นะครับก็เลยต้องแยกแม่ออกก็ผ่านฝนมาแล้วยังดูแข็งแรงดีครับอย่างตัวนี้ก็ครบ1 เดือนพอดีเลยวันที่29นะครับดูโดยรวมก็น่าจะแข็งแรงดีนะครับเพราะว่าชุดนี้ก็แม่ไก่อยู่ด้วยอย่างชุดนี้ก็เพิ่งเกิดวันที่20นะครับ9 วันเองสีสวยดีแฮะขนไปทางพ่อเลยนะครับ
ก็ดูแข็งแรงดีตัวนี้ห่างกัน1 วันครับวันที่21อุ้ยลื่น วันที่21นะครับห่างกัน1 วันเองพ่อตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับรุ่นพี่บอกว่าให้ยืนพื้นพ่อของเขาก่อนเนาะก็ดูโอเคดีนะครับคลองนี้วันที่21นะครับก็8 วันเองวันนี้21นะเกิดออกมา2 คอกนะครับวันที่21ชุดนี้กระโดดมาที่25เลยนะครับก็เพิ่งเกิดได้4 วันชุดนี้ได้น้อยนะครับได้5 ตัวเองแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับเกิดวันที่26 27 28 29 3 วันนะฮะแต่ชุดนี้จะไม่ใช่พม่าครับชุดนี้เป็นลูกของเจ้าเขียวเนาะมีทั้งหมด9 ตัวนะครับชุดนี้ไข่9 ฟองฟักออกมาได้9 ตัวครบหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูชุดที่ได้ย้ายลงดินไว้ด้วยนะครับโอ้ไก่ได้มีโอกาสออกมาข้างนอกแล้วอ๋อน้าเขาฉีดน้ำล้างนะครับเนี่ยขึ้นที่สูงเลยก็โดยรวมดูดีนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ